ดี๋ยวเก็บรองเท้าก่อนเฮ้ยอนาคตมันจะเป็นปูอะไรนี่พี่ว่าตอนนี้มันเป็นปูลมเนี่ยอนาคตมันจะเป็นปูอะไรน่าจะปูลมเหมือนเดิมแหละไม่มีใส่ดูรองเท้ามันเปลี่ยนไปนู่นแล้วเท้าอ่ะโอเคมาแล้วเท้าผมมาแล้วเอาเก็บรองเท้าเก็บรองเท้าเอารองเท้าวางก่อนดิตีนเปล่ารองเท้าก็ลอยเด็กครับนี่แหละเดี๋ยวล้างก่อนแรงนะเนี่ยคลื่นแรงนะเนี่ยเขาบอกว่าน้ำทะเลเค็มไม่พลาดดูพี่แม่นะเล่นไหลเลยสั่งเมาอ่ะเนี่ยหรอเฮ้ยไหวไปมันเล่นนี่กันดิโหไหวไหมเนี่ยไหวดิเข้าได้นะแต่อย่าขี้ดิอ้วนเนี่ยนะครบเต็มสูบไหมเต็มสูบเต็มสูบดำน้ำตรงกลางได้ไหมได้ดับเลยไอ้เบิร์ดดำสูงไม่หน่อยโอ้โหไม่รู้ดิโอ้โหน้ำทะเลครับไม่ใส่ทิ้งไม่หวานดูดิฮะไม่ใส่เกงในไหนจริงเปล่าดูดิถังน้ำมุด
จะจมน้ำสวยขาดเลยขาดอะไรไม่ใส่เกงในเนี่ย4:25 นาทีพี่บอยบอกนานอยู่เวลานี่หิวคู่ด้วยมันตัดเองเหรอพี่บอยใช่อ๋อจริงว่าเราเคยไปไหนข้าวมันดูแล้วโอ้ยเกินทำไรวะเบอร์คนละ100แค่ประมาณ800นี่เราเงินหัวไอ้หลานสุดดี8มั้งสอนอ่ะทำอะไรนะขออีกทีเยี่ยวไปแล้วไปไหนอ่ะฮะไปไหนโอ้ไปดิไปดิไปดิ
นี่เลยพอยนี่กันละไม่ไหวแล้วนะใจเย็นโอ้ช่วยด้วยได้ไหมเนี่ยได้เปล่าพอได้ไหมอย่าดีกว่าฮะอย่าดีกว่าไม่ได้เหรอเอาแค่ภายนอกพอภายในเดี๋ยวมันไม่ฝ่ายเซนเตอร์น้ำลึกน้ำเด็กน้อยเขาเล่นงั้นไอ้กระโปงไอ้กระโปงตามนั้นเลยแอบตามเลยคอยแห้งเลยเอ้านี่ทำอะไรอ่ะพูดตายเต็มตัวเลยนอนถูกสายหรอกระโปงให้นอนอย่าเดี๋ยวมันจะคันนะเดี๋ยวกูรู้มากนอนเลยสายเข้าเดี๋ยวเข้าสูตรเฮ้ยสายกบไว้ถือน้อยเดี๋ยวเหรอไอ้ในน้ำมันโผล่ได้น้ำตึกน้อยใจกบเหรอไม่กบเหรอใจกบไว้ยัดแย่ไอ้เขาเนี่ยเมื่อยแล้วเนี่ยทำอะไรทำไงเยี่ยวอ่ะตัดตรงนี้ไปแดดหน้าว่ะไปเบิร์ดลุยเบิร์ดลุยน้ำเขาจะหมดเพียงสู้ดิมันจะได้มีรูปพี่มั่งไปด้วยปกติมีแต่คนอื่นไงไม่เกิด